สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ขอนำเสนอกับข่าวที่ว่ากรมปศุสัตว์แจงพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยขายไข่ได้ยังไม่ต้องขอใบอนุญาตชี้บังคับใช้ในผู้ค้าคนกลางรายใหญ่หรือว่าหลงไก่นายสรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่าตามที่มีประเด็นข่าวสารที่มีการส่งต่อและวิจารณ์ผ่านทางสื่อออนไลน์สังคมซึ่งข้อความที่มีการส่งต่อนั้นระบุว่าขายไข่ต้องมีใบอนุญาตหากไม่มีใบอนุญาตมีโทษจำคุกทั้งปรับทั้งจำไม่เกิน 10,000 บาททำให้ประชาชนเกิดข้อสงสัยและกังขาต่อประเด็นการค้าไข่และเกิดความเข้าใจผิดต่อการขอใบอนุญาตโดยมีประเด็นชี้แจงดังนี้ที่มาของการขอใบอนุญาตค้าไข่นั้นมีเจตนาหลักเพื่อประโยชน์ในการป้องกันการควบคุมโรคระบาดสัตว์โรคระบาดสัตว์สู่คนโดยเฉพาะโรคไข้หวัดนกทำให้สามารถตรวจสอบย้อนหลังกับแหล่งที่มาได้รวมถึงการควบคุมคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ที่มีคุณภาพจากฟาร์มไปถึงมือผู้บริโภคเพื่อควบคุมผู้บริโภคซึ่งนับตั้งแต่พรบโรคระบาดสัตว์พ.ศ. 2558มีผลบังคับใช้กรมปศุสัตว์ได้จัดเตรียมระบบงานอนุบัญญัติขั้นตอนหลักเกณฑ์และวิธีในการในพิจารณาขอออกใบอนุญาตให้เป็นไปตามเจตนาของกฎหมายและไม่ทำให้เกิดภาระและความเดือดร้อนต่อเกษตรกรตลอดจนผู้ประกอบการที่มีการเกี่ยวข้องปัจจุบันการขอใบอนุญาตค้าไข่และกรมปศุสัตว์นั้นได้พิจารณาดำเนินการบังคับใช้ในผู้ค้าคนกลางรายใหญ่หรือว่าหลงไก่ซึ่งรวบรวมไข่ออกมาจากฟาร์มโดยตรงเพื่อจำหน่ายโดยกำหนดเป็นข้อบังคับว่าต้องมีใบอนุญาตค้าไข่มาประกอบการพิจารณาในการขอรับบริการต่างๆของกรมปศุสัตว์สำหรับในส่วนของผู้ค้ารายย่อยอาทิร้านขายของชำร้านค้าแผงลอยหรือว่าตลาดนัดกรมปศุสัตว์ยังไม่มีการออกหลักเกณฑ์ว่าการค้าลักษณะนั้นจำเป็นต้องขอใบอนุญาตซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาข้อมูลและข้อเท็จจริงเพื่อนำไปกำหนดหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติรวมถึงการรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและมีขั้นตอนการสร้างความรับรู้ความเข้าใจกับภาคประชาชนก่อนนำไปปฏิบัติดังนั้นข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการส่งต่อโดยระบุว่าขายไข่ต้องมีการอนุญาตหากไม่มีใบอนุญาตโทษทั้งจำทั้งปรับนั้นยังมีข้อเท็จจริงที่ไม่ครบถ้วนทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนจนทำให้ผู้ค้ารายย่อยเกิดกระแสความตื่นตระหนกเกินกว่าเหตุทั้งนี้ประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการรายใดมีความสงสัยหรือว่าข้อคิดเห็นเสนอแนะสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025013473 5 ต่อ 106 และสามารถแจ้งข้อมูลข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะได้ที่แอปพลิเคชัน DLD 4.0 ที่ดาวน์โหลดและติดตั้งในโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นหรือว่าทาง Facebook ปศุสัตว์ก้าวหน้าท่านผู้ชมครับท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้บ้างผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีเลยนะเพราะว่าเราก็จะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยมีที่มายังไงไข่ที่เขารับมาเนี่ยมาจากไหนฟาร์มไหนเวลาเกิดเหตุอะไรจะได้ตามตัวไปถึงฟาร์มนั้นได้นะครับการทำแบบนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าจะทำให้ฟาร์มไก่เนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นเพราะว่าถ้าไม่มีการตามตัวหรือว่าไม่รู้แหล่งที่มาเนี่ยคนที่จะได้รับผลเสียหายมากที่สุดนะครับก็คือประชาชนผู้บริโภคคนอย่างเรานี่แหละครับท่านผู้ชมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ส่งต่อให้เพื่อนของท่านได้รับชมรับทราบด้วยนะครับวันนี้ KT ข่าวไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ